สวัสดีครับได้เวลาเก็บผ้าเรียงเหมือนเดิมแล้วนะครับผมอยู่ดาดฟ้าที่เก่าครับผมสวัสดีครับโอ้ my god สวัสดีครับผมเป็นหนักชีวิตเก่าครับผมสวัสดีตอนเช้าสายแล้วนะครับผมที่นี่ก็คือสิได้ลงสายก้อนนี่เขาไว้อีกครับผมคือสิอาบน้ำกินเขาวแล้วพุ่นล่ะจังสิได้ลงคลิปนะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เข้ามาติดตามรับชมนะครับกดติดตามนะครับขอบพระคุณหลายๆครับผมถ้าไม่มีเพื่อนๆจากสิบที่ตัวตนมารู้ผมนะจะเกิดการมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เป็นเพราะเพื่อนๆคอยเข้ามาชมวิดีโอให้นะครับแล้วคอยดูไลฟ์สดให้นะครับขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับทำงานให้มีความสุขนะครับวันนี้ผู้ใดเห็นงานก็ขอเห็นงานอย่างมีความสุขนะครับเนาะเดินทางไปใส่มาใส่มีแต่ความปลอดภัยราบรื่นสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ